ที่3ของแม็กนะครับโอ้โหเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นครับโค้ชของเราก็ยังควบคุมอย่างใกล้ชิดครับตอนเล็กโยนไกลกว่าอีกไม่เชื่อดูนี่เรามาดูชัดๆของกล้องXiaomi Mi Droneนะครับสุดแล้วครับสุดแล้วครับ120 เมตรถูกล็อกไว้ครับลองบินไปไกลๆดิเกิน500 เมตรเดี๋ยวมันบินกลับเองจริงเหรอถ้าสัญญาณขาดปุ๊บมันก็บินกลับเองบอกเองนะโอ้โหเอาละครับไม่มีแบบเฮ้ยไม่ดีกว่ามั้งอะไรงี้ไม่เอาเหรอไหนไปไหนแล้วตอนใหญ่วันนี้โกงดิไปถึงบ่อบำบัดน้ำเสียอยู่ไหนครับมองไม่เห็นแล้วครับอยู่นั่นครับโอ้โหช่วยมองด้วยนะช่วยมองด้วยนะพี่โตใครมองว่าอยู่นู่นไป200 เมตรไหนวะเฮ้ยเสียวอ่ะเจ้าจริงเหรอเจ้าจริงเหรอไม่ใช่นั่นมันเครื่องบินของเราอันนี้ไม่ใช่นี่เครื่องบินเราอันนี้ว่ะมั่วแล้วเฮ้ยจะไปดูดาวบังคับดาวเหรออยู่ไหนนี่ไงเห็นว่าที่บินกลับมาน้องพลอยช่วยดูนะอันนั้นไม่ใช่เครื่องบินไม่ใช่เรามันเป็นดาวเครื่องบินดาวอะไรเครื่องบินก็มาเริ่มเทิมเลยนะดาวนี่เครื่องบินลำจริงอยู่นู่นนี่ว่าดีกว่าเฮ้ยทำไมต้องไปตามเครื่องบินมันมาทางนี้นะนั่นไงป๊าเห็นลำนั้นไหมนี่ตรงนี้ข้างล่างเนี่ยมันไม่น้องพลอยอยู่ไหนแล้วเจอเปล่าอยู่ไหนแล้วอ่ะนู่นไงกี่เมตรแล้วครับระวังเครื่องบินนะ254 เมตร254 เมตรแล้วโอ้ยน่ากลัวจริงดูครับ254 เมตรแล้วเหรอโอ้โหไปถึงไหนแล้วเนี่ย100 เมตรอุ้ย300แล้วมันต้นไม้บังแม็กมันเกิดอะไรขึ้นสติ๊กทิปโดนอ่ะหายไปไหนแล้วอ่ะนู่นโดนเห็นแล้วเอามาทางซ้ายหน่อยต้นไม้มันบังไปไหนวะทางซ้ายหน่อยมันบอกว่าทำไมติ๊กมันบอกไม่ทันอ่านไม่ทันโอ้โหแป๊บๆนั่นเห็นแต่ดวงไฟครับ moving stick will change the route when อะไรสักอย่าง will return home disconnect disconnect return home ตอนนี้มันขาดสัญญาณขาดครับมันกำลังกลับบ้านกลับบ้านเองเลยเหรอกลับบ้านเองมันออโต้ใช่ฮะเฮ้ยอยู่ไหนวะนี่ไงมันบินกลับมาเองเลยยกเลิกก็ได้จะบังคับกลับเองก็ได้ก็ยกเลิกบังคับเองดีกว่าบังคับเองก็กด exit please connect aircraft สวยมึงโยนได้ใกล้กว่ากันทำไมบอกมันจะถอยหลังเกินไปก่อนconnect return to home เฮ้ยกลับมาแล้วครับกลับมาแล้วนี่บินเองไหมเนี่ยเจอกันนะเว้ยเอาละเริ่มนะเว้ยนักบินเริ่มมีความแน่ใจแล้วครับเกิดอะไรขึ้นครับ return home แล้วครับเชื่อใจมันได้ไหมเดียวนะในสุดก็กลับมาแล้วคู่กับดวงจันทร์ครับโอเคครับเฮ้ยมันถอยหลังไปเรื่อยๆไม่หรอกเดี๋ยวมันก็หาตำแหน่งของมันเองตำแหน่งที่บินขึ้นครั้งแรกเลยเหรอครั้งที่ขึ้นล่าสุดมันจะบินขึ้นสูงก่อนใช่ไหมมันจะบินสูง30 เมตรก่อนเพื่อหลบสิ่งกีดขวางเหรอเขาท่านะดีไซน์กำลังลดระดับนักบินของเราหลับแล้วครับด้วยหมดโกโฮมครับ70 เมตรตอนนี้อะไร60 เมตรครับนี่60 เมตรอยู่เหนือหัวเราเลยครับพอดีดวงจันทร์เลยครับแม่ช่างแม่นยำเลยเช่นนี้ครับเอาละครับเราจะใช้มือในการรับนะครับเฮ้ยบังคับเองดีกว่าเสียวแล้ววะพอเขานับกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยดูครับโกโฮมสำเร็จไหมดูครับโกโฮมน้องพลอยสำเร็จเปล่าโอ้โหสำเร็จอีกแล้วครับโอ้โหไฟที่3
สัมภาษณ์หน่อยครับรู้สึกไงครับ ไกลที่สุด ไกลที่สุดในชีวิตเลยใช่ไหมครับ รู้สึกไงครับขาเอ้ยทำไมขาสั่นอยู่ครับ นึกว่าจะเสียเงินแล้ว นึกว่าจะได้ลำใหม่เลย โอ้นักบินของเราสำเร็จแล้วน้องพลอยปรบมือให้หน่อยเร็วสุดยอดจริงครับ โอ้ เยอะมาก